ว่าเธอป่วยแต่เธอไปเที่ยวเนี่ยนะ ก็มองให้มันเป็นเรื่องตลกนะก็แอบคิดว่า ไม่ได้แอดมิดนะอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมถึงไปเที่ยวไม่ได้ ก็ไอตอนนี้ก็ยัง ยังไม่หายดี แต่ก็อยากแบบถึงแม้ว่าจะป่วยหนักก็ตาม แต่ว่ายังอยากพักอะถ้านั้นมันคือความสุขของเราอะไรเงี้ย ต่อให้น้ำตาลจะป่วยล้มลงไปเลย มันก็เป็นสิทธิ์เป็นสิ่งที่น้ำตาลเลือกแล้วอะไรเงี้ยว่าน้ำตาลอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยแบบอธิบายให้เข้าใจแต่ก็เข้าใจแหละค่ะในมุมเขาอาจจะเป็นห่วงอ่ะปีใหม่2026 manifest ตัวเองปี2025พูดเรื่องเอมพัตตีแต่ไม่มีใครเอมพัตตีกับน้ำตาลเลยวะ นะก็มันมีหลายเรื่องที่มันตลกอะเข้าใจเรื่องแบบว่าไม่อยากพูดเยอะนึกออกปะพอพูดเยอะไปมันก็ดูแบบสมมติแบบมีแฟนคลับที่รักเราอะก็รักแหละแต่ก็แบบมาฟอร์สให้แบบออกมาพูดสิว่าเธอไม่ตึงสมมตินะการใช้ชีวิตก็คือน้ำตาลอะไม่อยากมีการปะทะในเรื่องของอารมณ์กับใครเลยถึงแม้จะเป็นแบบแอนตี้แฟนเฮเทอร์หรือว่าคนที่ไม่ชอบน้ำตาลด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่น้ำตาลสามารถรับมือได้อยู่แล้วถ้าเขามาด่าน้ำตาลแต่การที่เขาข้ามเส้นไปถึงเพื่อนน้ำตาลเนี่ยก็จะมีแฟนคลับแบบพี่ปล่อยมันไปเหอะไม่ต้องไปนี่เข้าใจหมดเลยเข้าใจทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่าเพื่อนน้ำตาลไม่ได้มีภูมิคุ้มกันที่จะรับแรงกระแทกอะไรแบบนี้ได้ไม่มีใครรู้ว่าเพื่อนน้ำตาลเป็นแพนิคไม่มีใครรู้ว่าแบบอันนี้คือแชร์เนาะแบบไม่ได้อยากแชร์ไปลึกกว่านี้แต่ว่ามันมีเหตุและผลอะที่แบบที่แบบว่าเราบางทีเราก็อยากเอามาปกป้องคนที่เรารักอะนึกออกไหมซึ่งแบบน้ำตาลไปกับพี่แม็กก็โดนด่าคนนี้ก็เป็นพี่แม็กก็เป็นแฟนน้ำตาลทุกคนก็เป็นแฟนน้ำตาลหมดเนี่ยก็แบบไม่เป็นไรก็เข้าใจได้โอเคเราก็เลือกที่จะงั้นเพื่อนน้ำตาลถึงต้องมาถามว่าเราสามารถลงรูปได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเนี่ยเพราะเขาเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆแล้วก็เขาก็กลัวว่าแบบการที่เขาลงรูปไปมันจะทำให้เราโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งที่แบบเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของเขาเองเหมือนกันอะไรเงี้ยต่อมาก็คือโอเคอะไม่ลงอ้าวเก็บเป็นความลับลงอ้าวไปด้วยกันไม่ว่าจะทำอะไรถ้าเขาเกลียดเรามาพูดก็หาว่าแก้ตัวเราไม่พูดเธอยอมรับนะสิว่ามันคือเรื่องจริงโอ้โหไม่ไหว2026ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเข้าใจคนเราไม่ได้โตมาเหมือนกันคนเราไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนมาเหมือนกันคนเราไม่ได้มีสังคมที่ดีเหมือนกันไม่เป็นไรจริงๆแต่น้ำตาลก็จะใช้ชีวิตของน้ำตาลเพราะน้ำตาลมีสังคมมีเพื่อนมีครอบครัวมีคนรอบข้างมีแฟนคลับดีๆที่รักน้ำตาลอยู่น้ำตาลก็จะใช้ชีวิตของน้ำตาลอยากมาด่าก็ไม่เป็นไรด่าเลยเข้าใจคนเราเติบโตมาไม่เหมือนกันไม่ได้ประชดนั้นเนี่ยเข้าใจปะคือเราจะมาบอกว่าเขาเข้าใจเราเลย100%น่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเติบโตมาไม่เหมือนกับเราอะเขาไม่ได้อยู่ในสังคมที่ดีแบบเราอะหรือเขาไม่เคยเจอความสัมพันธ์ดีๆแบบเราก็ทำได้แค่ภาวนาว่าวันหนึ่งเขาจะได้มีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวมีสังคมที่ดีรายล้อมไปด้วยคนที่รักเขาและเขารักอะไรอย่างเงี้ยทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะว่า สุดท้ายแล้วอะการไปต่อปากต่อคำใช่ไหมมันก็จะคนที่เขาติดตามอยู่อะเขาก็จะรู้สึกทุกข์ไปด้วยอะไรเงี้ยแต่น้ำตาลก็จะต้องแบบไปคุยกับเพื่อนแหละว่าแบบแบบให้ปล่อยไปอะไรเงี้ยก็ทำได้แค่แบบฮีลใจคนของเราแต่ว่าที่น้ำตาลออกมาพูดเพราะว่าเพื่อนน้ำตาลเป็นแพนิคนะแบบไปถล่มเขาอะแล้วเขาต้องรู้สึกยังไงอะเขาต้องมานั่งโทษตัวเองเหรอทั้งนั้นที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็นั่นแหละชีวิต2026ก็เลยจะเป็นฟีลแบบว่ารักให้มากขึ้นเกลียดให้น้อยลงอาจจะดูแบบว่าลิเกแต่ว่ามันทำได้จริงๆนะ
คิดว่า2026น่าจะเป็นปีที่หลายๆอย่างมันตั้งแต่25แล้วแบบมันเสรีอ่ะมันเสรีมากๆในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลกันอีกเลยพี่ไม่ได้อยู่บ้านพี่อยู่ในปล่องบ้านใครก็ไม่รู้แต่พี่จะไม่ออกจากปล่องหรอกนะเพราะพี่สบายใจที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่สบายใจออกจากปล่องเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ออกพี่ไม่ร้อนเพราะว่าหิมะมันตกอยู่ให้เจ๊ออกอยู่นะคะอากาศดีเลยนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรมาก2015ก็มีเรื่องดีและไม่ดีปะปนกันไปแต่พอมานั่งดูวิดีโอที่รีแคปเฮ้ยเรื่องดีๆมันเยอะกว่าเยอะมากเลยแบบเราได้ไปเจอผู้คนเราได้ไปต่างประเทศเราได้โอกาสเราได้ทำงานเราได้ไปเจอแฟนๆที่เรารักทั้งในและนอกประเทศใช่ไหมเรามีเรื่องดีๆเยอะเพราะฉะนั้นก็ให้เรื่องไม่ดีอ่ะมันเป็นบทเรียนให้เราแล้วก็ให้เรื่องดีๆอ่ะมันหิวใจเราดีกว่านึกถึงแต่เรื่องดีๆนะทุกคน2026ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากด้วยแบบตัวละครแต่ละตัวที่ต้องพบเจอเนาะตอนนี้ก็ยังต้องคีปปริมไว้อะไรเงี้ยแล้วก็คงยังต้องคีปปริมไว้ทั้งปีเพราะว่าแพลนของการไปเยือนไปเจอแฟนๆในทุกๆมุมโลกก็ใช้ได้เลยล่ะมีโปรเจกต์อีกมากมายที่ตัวน้ำตาลเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันรวมไปถึงทุกตัวละครที่จะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นเจยกหรืออโปซึ่งก็หนักมากๆในช่วงหนึ่งที่วนกลับมาเป็นเขาเรียกอะไรไม่ใช่วนกลับมาเป็นในช่วงหนึ่งของการเป็นนักแสดงมันจะมีช่วงที่หนักก็เป็นหนักแบบหนักข้างในมากๆก็คงจะเป็นเริ่มจากหัวอยู่ต่อด้วยเพลเยอร์แล้วก็มาเป็นพลูโตที่ถามว่าหนักไหมก็หนักในฐานะที่ต้องเป็นอบอุ้มที่เป็นที่มีภาวะป่วยแล้วก็แต่มันก็แต่ว่าพลูโตเนี่ยอยู่นานเกินเพราะว่ามันเหมือนต้องไปทำแฟนมีตใช่ไหมอยู่กับเพลงอยู่กับตัวละครอยู่กับฟิล์มอยู่กับแววตาที่แบบเราเจอกันมาแบบเป็นปีแล้วมันเชื่อมากๆกันนึกออกปะมันเลยมีทั้งแบบแต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์นะมันเป็นน้ำตาที่เหมือนแบบมันปริ่มจากอะไรก็ไม่รู้มันปริ่มที่แบบสองตัวละครนี้มันได้รักกันสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยากเหมือนกันนะต้องเลือกระหว่างน้องกับคนรักอะไรเงี้ยหรือต้องไปเป็นน้องที่ต้องแบบเห็นพี่กับแฟนเก่าตัวเองรักกันอะไรเงี้ยมันก็เลยหนักมากๆแล้วก็2026ก็คงเป็นอโปที่ก็ไม่ได้ธรรมดารวมไปถึงเจ๊หยกที่ก็ค่อนข้างหนักในเรื่องของความรู้สึกของความเป็นลูกผู้หญิงที่ไม่ถูกเลือกก็เดี๋ยวต้องมารอดูลุ้นบทกันนะจ๊ะเพราะว่าบทเขาก็กำลังทำงานกันอย่างหนักหน่วงทั้งสองเรื่องตอนนี้ก็ขอโฟกัสกับปริมก่อนสิ่งที่ได้ไปต่อในปี2026หรอฉันเอง ฉันขอไปต่อหนูขอไปต่อค่ะเจ๊กดเกย์ได้ดูตอนไหนเร็วๆนี้แน่นอนเร็วๆนี้ต้นปีอะใบให้ว่าต้นปีแต่ต้นปีเดือนมีกี่เดือนอันนี้ตู่ไม่ได้บอกนะเจ๊ซึ่งก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ก็ยากนะแต่มันก็จะกลิ่นคล้ายๆแบบเฟรนด์โซนที่เคยเล่นอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ที่หลากหลายหลายคู่อยากดูเลยตลกจริงสักพักเริ่มอยากเล่นตลกว่ะ
อยากดูตลกไม่เครียดไม่มีนะคะในปี2016แต่ว่าหนูจะมาเอนเตอร์เทนเจเองหนูจะมาจอยเจเองหนูจะเป็นความสดใสหน้าหนูจะเป็นใบหน้าแห่งความตลกให้เจเองโอเคนะคะเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายแล้วนะก็ไม่มีอะไรมากขอแค่จริงๆแบบก็มาทวนตัวเองด้วยแล้วกันว่าแบบน้ำตาลควรโฟกัสกับก็คือทำมาได้สักพักแล้วแหละที่แบบโฟกัสแต่ว่าไอ้ที่แบบไปพูดตรงนั้นไม่ได้อยากเปิดสงครามทางอารมณ์เลยแต่ว่าก็อยากปกป้องคนที่เรารักเท่านั้นเองเพราะว่ามันมีเหตุและผลไม่ใช่ว่าแบบเพื่อนน้ำตาลโดนด่าปึ้งเอาแยะคือมันดันเป็นเพื่อนสนิทด้วยแล้วก็มันก็มีหลายคนอ่ะที่โดนส่งไปมันเขาคือเชื่อป่ะน้ำตาลไม่เห็นเลยนะเว้ยน้ำตาลไม่อ่านไอ้ที่บอกว่าโซเชียลดีท็อกซ์น้ำตาลเข้ามาลงรูปโพสแล้วก็ออกเลยแล้วก็ไปนั่งทำอย่างอื่นเฮ้ยน่ารักอ่ะแล้วก็มันมีคนส่งมาเยอะอะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยเห็นพอเห็นมันก็รู้สึกว่าแบบทำไมเขาต้องมานั่งรู้สึกผิดด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ปัญหาของเขาแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราที่เราสร้างขึ้นมาเลยเราแค่ใช้ชีวิตเองนะแต่ก็นั่นแหละน้ำตาลก็จะไม่มานั่งแบบทำไมเธอไม่เข้าใจฉันตึงทำไมเธอคิดแบบนี้ทำไมเธอเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางทำไมเธอต้องสั่งให้ฉันทำแบบนี้ด้วยน้ำตาลจะไม่ตั้งคำถามกันเลยแหละแบบทำไมเธอรักฉันเธอต้องมาบังคับให้ฉันทำนู่นนี่นั่นด้วยไหนบอกว่าขอไม่ใช่ไหนบอกคนที่รักจริงๆอ่ะเขาไม่เคยขออะไรจากน้ำตาลเลยคนที่ซัพพอร์ตจริงๆเขาก็แค่ขอให้น้ำตาลมีความสุขแล้วเขาก็แค่รอดูผลงานของน้ำตาลก็ทำหน้าที่ไปให้เต็มที่ก็อย่างที่บอกว่าคนเรามันเติบโตมาไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมสังคมไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็จะพยายามทำความเข้าใจแบบจริงๆแต่ที่แบบหายไปอ่ะเพราะว่าสมมติว่ามันเป็นในวันที่น้ำตาลก็บอกว่าไหนบอกว่าพยายามทำความเข้าใจไงไหนบอกว่าพี่จัดการกับพวกเฮเทอร์ได้แล้วไงอะไรเงี้ยสมมุติวันนี้น้ำตาลไม่ต้องสมมติหรอกล่าสุดน้ำตาลได้นอนตี 5ทำงานเสร็จตี 3ก็จะถึงบ้านก็จะอาบน้ำสระผมร่างกายเจอแดดเจอฝนเจออะไรมันทั้งวันเจอความเครียดณตอนนั้นสภาพจิตใจน้ำตาลไม่ได้พร้อมจะรับอะไรพวกนี้นะนึกออกปะมันก็เลยทำให้หายไปในบางทีไม่ใช่ว่าแบบแบบไหนบอกจะไม่เทคคือก็ไม่เทคไงก็คือไม่อ่านแต่พอถ้ามันดันเห็นขึ้นมาสมมติว่าเลื่อนไปแล้วมันเห็นขึ้นมาแล้วมันดันไปอ่านพอดีแล้วมันดันแบบท็อกซิกข้างในอะข้างในพังเลยนะในวันที่มันเหนื่อยมากๆแล้วมันไม่ได้มีจิตใจที่จะแบบพร้อมรับอะไรพวกเนี้ยมันก็เลยต้องหายไปจริงๆที่หายไปก็เพราะว่าถ้าไม่หายอะแล้วข้างในจิตใจมันพังอะหรือมันไม่อยากทำงานแล้วอะมันจะเซ็งนะมันจะไม่มีแบบกระจิตกระใจจะไปทำงานอะซึ่งแบบโอเคไม่เป็นไรฉันไม่รอเธอแล้วแต่ว่าเป้าหมายน้ำตาลยังเหมือนเดิมอะน้ำตาลก็ยังเป็นนักแสดงที่พร้อมที่จะแบบถ่ายทอดศิลปะผ่านตัวละครน้ำตาลก็ มันไม่ได้หมดไฟมันเป็นฟีลเหมือนหมดไฟมันคือการแบบว่าทำงานเหนื่อยเกินไม่มีอินสปิเรชันไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันอันนั้นหมดไฟภาวะหมดไฟไม่รู้จะเล่าอะไรอันนี้มันไม่ใช่ว่าไม่รู้จะเล่าอะไรมันรู้ว่าจะเล่าอะไรมันรู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่ามันไม่อยากทำอ่ะเพราะเหมือนแบบทำไมฉันตั้งใจทำงานแล้วฉันต้องมาเจออะไรที่มันท็อกซิกอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยต้องเหมือนแบบไปอยู่กับหมาไปเที่ยวกับเพื่อนไปหาของอร่อยกินไปออกกำลังกายไปดูซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะหายบ้างในขณะที่มันมีคนรออยู่ใช่ไหมใช่แต่ว่ามันเหมือนแบบโอเคเดี๋ยวฉันจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะแบบโอเคให้เธอได้รับความบันเทิงด้วย ให้คนดูไม่ใช่แค่ในคอมมูนิตี้รู้สึกว่าแซฟฟิกหรือว่า GL เป็นสิ่งที่ไม่น่าเข้ามาแบบหมายถึงว่าเอาเป็นว่าอยากให้คนมองคอมมูนี้สวยงามหลากหลายมีเสน่ห์แล้วมองอย่างปกติอ่ะนั่นคือเป้าหมายแบบยังเหมือนเดิมในเนื้อปะก็เลยรู้สึกว่าให้ผลงานมันได้ทำงานของมันดีกว่าแต่ว่าถ้าจะมาแบบว่าฉันไม่ได้ดูซีรีส์เธอเลย1 ปีฉันจะเลิกติดตามเธอแล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะก็ฉันไม่ได้มีให้ดูอ่ะเธอก็ไปดูย้อนหลังสิฉันก็ทำงานทุกวันอยู่ไม่ใช่ว่าฉันอยู่เฉยฉันพูดหนึ่งไม่ใช่ว่าฉันอยู่เฉยๆนะนึกออกปะใจเย็นๆอย่าเพิ่งแบบโอ้โหจะเอาทุกอย่างให้ได้ดังใจบูเบบก็คือแฮปปี้สุดฤทธิ์นะเอาเป็นว่าไม่สร้างความเกลียดชังใส่กันดีกว่าเพราะว่าถ้าจะเกลียดก็แบบไม่ได้ทำอะไรให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าไม่ถูกชะตาบล็อกหนูเลยเจ๊ไม่ต้องมาแบบไม่ต้องติดตามกันดีกว่านะมันง่ายมากนิดเดียวแต่ก็ถ้าอยากดูแล้วเห็นแล้วมันเลือดขึ้นหน้าเห็นแล้วมันแบบฉันจะต้องด่าเธอให้ได้ก็ ไม่เป็นไรด่าเลยถ้ามันด่าคนอื่นแล้วมันทำให้ชีวิตมีความสุขก็ด่าไปเถอะก็แต่ก็จะบอกไว้ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเลยกับน้ำตาลแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ตลกนิดนึงที่เราไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำน้ำตาลยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าพี่มาด่าหนูแล้วหนูผิดอะไรพี่ไม่ชอบการใช้ชีวิตของหนูพี่ไม่ชอบสังคมของหนูพี่ไม่ชอบการที่หนูมีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่ดีมันเป็นปัญหาของพี่แล้วนะนี่หนูพูดแฟกต์แบบ100%หนูไม่ได้โลกสวยด้วยก็ถ้ากันที่ทำให้คนอื่นแบบด่าคนอื่นให้คนอื่นเจ็บช้ำแล้วทำให้ตัวเรามีความสุขก็ได้แต่ก็ลองถามตัวเองดูว่าคนปกติเขาทำกันไหมแค่นั้นเลยแล้วก็ถ้าคิดแบบอุ๊ยไหนลองเราเอาตัวเองไปเป็นเขาสิเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราโดนคนอื่นด่าแต่ถ้าพี่ชอบโดนคนอื่นด่าก็เรื่องของพี่หนูไม่ชอบแต่ว่าหนูก็ไม่เทคอะใช่หนูไม่เทคอยู่แล้วไม่ต้องห่วงพี่ออกมาจากปล่องไฟได้ไหมวันนี้ไม่ได้เพราะว่าหนาวอะไรกองแกงแก้วมัทฉะชงเองนักเลงพอผงมัทฉะเติ้งนมโอ๊ตมิลเติ้งไม่ได้ตีด้วยไทยบ้านฟีลแบบใช้เครื่องปั่นเอาตีไม่ไหวมันกระเด็นใส่เสื้อตีไม่เป็นอร่อยนะคะก็แค่เลือกมัทฉะที่ไม่เหม็นเขียวไม่สาหร่ายจนเกินไปเพียวมัทฉะผสมกับโอ๊ตมิลค์สูตรง่ายๆกินไปเลยแฟตชงเก่งขึ้นแล้วไม่มีอะไรเลยทุกคนใส่ผงเข้าไปใช่ไหมใส่นมน้อยนึงก่อนแล้วก็ใช้เครื่องที่มันปั่นวิปครีมอะแค่นั้นขอโทษจริงๆสำหรับอารยะที่มันแบบงดงามของญี่ปุ่นที่น้ำตาลไม่สามารถชงมัทฉะเองได้เพราะมันเลอะเสื้อน้ำตาลขอโทษอันนี้ขอโทษจริงๆน้ำตาลรู้ว่าถ้าการตีให้มันขึ้นแบบเนียนๆแล้วมันจะละมุนมากๆแต่น้ำตาลทำไม่เป็นทำแล้วพยายามแล้วฝึกแล้วเกรดไม่ดีใช่ซื้อกินคือจบอะไรนะเขาบอกว่าอะไรไม่เป็นไรซื้อกินถูกเท่านั้น
ไม่ว่ามัทฉะจะแพงแค่ไหน เราพร้อมจ่าย เป็นค่าตีให้แบบ ให้มันขึ้นเนียนฟู แต่หนูทำเองไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าหนูทำแบบบ้านๆไทยบ้านของหนูกินได้ไหมหนูกินได้ หนูกินได้ไม่มีแบบ ไม่มีตะกอนตกอยู่ หนูกินได้ Take care of yourself Thank you you too ทำขายอุดหนุนพักทำขายก็คือโดนด่าแอดอันนี้เป็นฟิลไทยบ้านเล่นขายอาหารทำขนมกินเองหนูใส่ขวดเขย่าเห็นปะขายกัน ง่ายๆนิดหน่อยปล่อยผ่านอยู่แล้วนินทำกินเองหนูไปออกกำลังกายแล้วนะพี่หนูขอให้พี่อะมีความสุขบอนนี้ปะบอนนี้นี่น้องรักเลยเอมี่บอนนี่น้องรักน้ำตาลเลยรักทั้งคู่ปั่นทั้งคู่นะจ๊ะอ่านก่อนเดี๋ยวจะไปละคิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนกันค่ะน้องรักแล้วเลื่อนขั้นสุดฤทธิ์เลยสนิทเกินบอนนี่นี่เหมือนฝาแฝดน้ำตาลอีกคนหนึ่งอะฝาแฝดน้ำตาลในเจนซีอะเข้าใจปะอ๋อแล้วก็ แบบว่าคือมันตลกอะถ้าสมมติว่าจะต้องมานั่งอธิบายอะไรที่แบบน้ำตาลโดนด่าว่าแบบโกหกไม่พาน้องไปดูบอลบ้างละไม่พาไปทะเลบ้างอะไม่พาไปเที่ยวบ้างละคือฟังนะ1น้ำตาลชวนแล้ว2น้องไม่ว่างคือไม่ว่างจริงๆคือน้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือเขามีธุระกับครอบครัวเขาและชวนทุกครั้งนึกออกไหมแต่ถามว่าบางวันก็ว่างไม่ตรงกันบางวันก็หยุดไม่ตรงกันเพราะต่างมีงานเป็นของตัวเองบางวันก็มีธุระเป็นของตัวเองแต่เฮ้ยหนูกินข้าวด้วยกันตลอดหนูอยู่ด้วยกันตลอดแต่มันไม่ได้ให้พี่ดูไงพี่ใจเย็นนะแล้วก็จะไปพูดแล้วเรื่องนี้แล้วก็มันไม่ควรมีใครโดนด่าว่าแบบไม่น้ำตาลโกหกหรือพี่เขาชวนแล้วทำไมไม่ไปซึ่งแบบเฮ้ยคนเราไม่ว่างได้คนเรานึกออกไหมเดี๋ยวพอพูดเดี๋ยวจะไปพูดคำว่านี่แหละจะไม่เล่าจะไม่พูดอะไรละพอพูดปุ๊บพอทำไม่ได้หรือว่ามันไม่ว่างอ่ะโดนอีกนี่ออกปะคือคนปกติอ่ะเขาเข้าใจแหละเข้าใจปะคือด้วยความเป็นน้ำตาลและด้วยความที่แบบสังคมที่น้ำตาลอยู่อะไรเงี้ยค่อนข้างแบบเสรีอ่ะบางทีพูดไปเรื่อยอ่ะแต่เข้าใจแหละเขาเข้าใจอันนี้ก็เข้าใจจริงๆว่าแบบคนอื่นๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบไม่เก็ตเขาอาจจะแบบไม่เข้าใจจริงๆว่าแบบน้ำตาลล้อเล่นอีกแล้วหรอน้ำตาลโกหกอีกแล้วหรอนี่ซึ่งแบบพูดไงเดียวมันหนูเสรีอ่ะหนูพูดไปเรื่อยอ่ะนิดหน่อยไปปะไปแล้วนะทุกคนขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะเดี๋ยวจะหาโอกาสมาคุยด้วยอีกจะมาทางไหนทางปลอกไฟหรือจะเป็นถุงกระดาษช้อปปิ้งแบ็คหรือจะเป็นส้มหรือจะเปิดหน้าติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ